สวัสดีที่พบกันสุขใจจังฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจจังฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจจังฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะเชิญนั่งได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณครูวันนี้เรามาพบกันในช่วงบ่ายใช่ไหมคะนักเรียนรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วอาหารวันนี้อร่อยไหมคะอร่อยง่วงไหมคะง่วงใช่ไหมถ้าง่วงคุณครูมีกิจกรรมแก้ง่วงให้กับนักเรียนเนาะนักเรียนลุกขึ้นค่ะมือปรบตักปรบมือปรบมือปรบไหล่มือปรบตักปรบมือปรบมือปรบไหล่แล้วสลับกันไปแล้วสลับกันไปตบไหล่ตบตักตบมือตบตักตบไหล่ตบมืออีกรอบหนึ่งมือตบตักตบมือตบไหล่แล้วสลับกันไปแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบตักตบไหล่ตบมือครูขออีกรอบหนึ่งเร็วๆนะมือตบตักตบมือตบไหล่มือตบตักตบมือตบไหล่แล้วสลับกันไปแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบไหล่หายง่วงยังคะหายแล้วนักเรียนเชิญนั่งเลยขค่ะ อบคุณค่ะคุณครูวันนี้นะคะเรามาพบกันในวิชาวิทยาการคำนวณในระดับชั้นป .4 ใช่ไหมคะก่อนที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะใครเรื่องข้อความปริศนากับยอดนักสืบจิ๋วอะไรนะเดี๋ยวขอใช้ไมค์หน่อยเรื่องข้อความปริศนากับยอดนักสืบจิ๋วครับเพื่อนตอบถูกไหมคะตอบถูกใช่ไหมคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยถ้าเพื่อนคนใดตอบถูกทุกชั่วโมงของคุณครูจะมีของรางวัลให้นักเรียนสะสมใช่ไหมคะไว้จับของรางวัลสะสมค่ะตื่นเต้นดีใจไหมนี่แหละสำหรับคนเก่งเนาะเงินเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับคุณครูนะคะเขาได้นะเห็นไหมของรางวัลสะสมครูเยอะมากเลยนะคะถ้าใครตั้งใจเรียนแล้วก็ตอบคำถามถูกต้องนะคะแต่จริงๆแล้วนักเรียนตอบได้ทุกคนแหละใช่ไหมแต่คุณครูก็จะให้คนที่ยกมือก่อนเป็นคนตอบโอเคไหมคะชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องข้อความปริศนากับยอดนักสืบจิ๋วใช่ไหมคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเป็นเรื่องครูยังไม่ได้ถามเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะเดี๋ยวให้พูดเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาแบบไหนคะการแก้ปัญหาแบบต้องทำอย่างเป็นขั้นตอนและต้องใช้เหตุผลเชิงตรรกะเพื่อนบอกว่าชั่วโมงที่แล้วคุณครูพาแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนแล้วใช้เหตุผลเชิงตรรกะถูกต้องไหมคะถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมากเลยมาจับของสะสมค่ะได้เลยนะคิดในใจมีเยอะมากเลยสมุดเก็บไว้ได้ของรางวัลจากคุณครูนะคะก็ชั่วโมงที่แล้วนะคะนักเรียนครูจำลองเหตุการณ์เมื่อนักเรียนเกิดปัญหา
ใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันนักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรเพื่อนตอบมาแล้วก็คือนักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนโดยใช้หลักการตรรกศาสตร์แล้วก็ใช้เหตุผลประกอบถูกต้องไหมคะมีอะไรอีกนะใช่ไหมคะมีอะไรอีกนะอ่ะเพื่อจริงๆเราเพื่อนตอบแล้วแต่ดูครูจะถามอีกเนาะการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนและได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเขาเรียกว่าอะไรคะยกไม่ลงมากเลยเขาเรียนตอบได้ไหมตอบได้ใช่ไหมแต่ยกไม่ทันถูกไหมตอบว่าเลยคะอัลกอริทึมค่ะอัลกอริทึมถูกไหมคะถูกไหมคะทุกคนอยากตอบแบบนี้ใช่ไหมใช่ค่ะอัลกอริทึมปรบมือให้เพื่อนหน่อยตอบของสะสมค่ะหลายคนเตรียมนะเตรียมแล้วต่อไปคุณครูหยงจะถามอะไรนะได้เลยครับไม้บรรทัดเตรียมสะสมไว้แลกของรางวัลกับคุณครูใช่ไหมคะเนาะทีนี้กิจกรรมในชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมอะไรนะคุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมต้องยกมือก่อนตอบถูกไหมต้องยกมือก่อนตอบเอามือจมหัวมีหลายคนอยากตอบใช่ไหมคะยกนี่ยกแสดงว่ามั่นใจมากอะไรนะคะกิจกรรมที่ครูให้ทำการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความใช่ค่ะกิจกรรมอะไรใครอยากตอบใช่ค่ะครูให้ทำกิจกรรมการแสดงอัลกอริทึมแบบข้อความชื่อกิจกรรมที่คุณครูให้ทำชื่อกิจกรรมที่คุณครูให้ทำชั่วโมงที่แล้วนักเรียนสมมติตัวเองว่าเป็นอะไรคะโคนันถูกไหมคะแล้วกิจกรรมที่คุณครูให้ทำชื่อว่าอะไรคะเดี๋ยวเอามือจับหูเลยค่ะมีคนอยากตอบมีแบบอยากตอบยกมือใครนะตอบไปยังได้ตอบไปยังตอบแล้วข้อนึงมันมีคนยก3 คนไม่เป็นไรให้ตอบ3 คนเลยเนาะอะไรนะคะกิจกรรมเลยนะสมบัติชิ้นสุดท้ายสมบัติชิ้นสุดท้ายมีคนยกอะไรนะสมบัติชิ้นสุดท้ายสมบัติชิ้นสุดท้ายจริงๆเราเป็นคนอยากตอบเยอะเลยแต่ยกไม่ทันโอเคไหมอะไรนะสมบัติชิ้นสุดท้ายครับสมบัติชิ้นสุดท้ายก็คือนักเรียนเป็นโคนันแล้วนักเรียนก็จับขโมยใช่ไหมคะนะคะโดยมีรหัสเป็นแบบข้อความเนาะและมีอะไรอีกที่คุณครูให้ทำก่อนหมดชั่วโมงคุณครูให้ทำอะไรอีกคะกิจกรรมอะไรคะกิจกรรมอะไรอีกนะอะไรอีกแสดงว่าทางเลือกของโคนันทางเลือกของโคนันถูกต้องไหมคะถูกต้องเดี๋ยวนะเมื่อสักครู่นี้คุณครูลืมให้จับของรางวัลใช่ไหมใครตอบถูก3 คนถูกไหม1 2 3มันออกมาก่อนของคุณครูกลับหรือเปล่าไม่สะสมวันนี้เอาตั๋วไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาแลกของรางวัลกับคุณครูนะปากกาแดงขนมลบคำผิดก็หรือลิควิดนั่นเองใช่ไหมคะสรุปนักเรียนได้เรียนเรื่องอะไรไปนะชั่วโมงที่แล้วเรื่องอะไรคะเรื่องการแก้ปัญหาโดยตอบคุณครูดังๆค่ะทุกคนเลยค่ะเรื่องอะไรคะการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมแบบข้อความเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะและวันนี้นะคะก็วันนี้เราจะเรียนเรื่องดูเปิดก่อนและในชั่วโมงนี้
รียนก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหาแต่วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องรหัสลับกับโรงเรียนบ้านนาหลวงชื่อเรื่องน่าสนใจไหมอยากเรียนหรือยังอยากเรียนยังก่อนเดี๋ยวคุณครูขอแจ้งจุดประสงค์ก่อนนะคะจุดประสงค์ของเรื่องรหัสลับกับโรงเรียนบ้านนาหลวงมีดังนี้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนจบนะคะนักเรียนก็จะสามารถอธิบายหลักการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองได้นะคะข้อ 2นักเรียนจะสามารถแก้ปัญหาอย่างง่ายได้โดยใช้อัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองนะคะข้อ 3นักเรียนยกตัวอย่างการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้โดยใช้อัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองอันนี้คือจุดประสงค์ที่นักเรียนจะได้เรียนในวันนี้นะคะอยากเรียนหรือยังคะถ้าอยากเรียนแล้วคุณครูมีวิดีโอนะคะให้นักเรียนดูนักเรียนศึกษาจากวิดีโอนักเรียนจะได้รู้ว่าเนี่ยเรื่องนี้เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวครูจะเปิดวิดีโอให้ดูนะคะ ได้ยินชัดเจนไหมคะด้วยรหัสจำลองนะคะคำว่าอัลกอริทึมนะคะความหมายก็คือกระบวนการทำงานนะคะที่มีการเขียนลำดับขั้นตอนไว้อย่างชัดเจนและเมื่อเราทำตามขั้นตอนนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องค่ะอันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองค่ะหรือว่าซูโดโค้ดนะคะซึ่งมันก็หมายถึงการอธิบายด้วยรหัสโดยที่รหัสเนี้ยเราสามารถกำหนดขึ้นมาเองได้ค่ะยกตัวอย่างตามรูปภาพด้านล่างนะคะสมมติว่ากำหนดรหัสเป็นลูกศรให้ชี้ไปทางขวาครูก็ให้ความหมายมันว่าให้ตัวละครไปทางขวาหรือคุณครูตั้งรหัสลูกศรชี้ขึ้นด้านบนแล้วก็ให้ความหมายว่าถ้าลูกศรชี้ด้านบนหมายความว่าให้ตัวละครเดินไปข้างหน้าหรือเดินไปทางด้านบน1 ช่อง 2 ช่องก็คืออยู่ที่เราจะตั้งขึ้นมานะคะว่าจะให้รหัสมีความหมายว่าอย่างไรค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างนี้คุณครูสร้างรหัสจำลองมาให้4 รหัสนะคะก็คือ4 ตัวนี้นะคะที่ลูกศรตัวนี้หมายถึงว่าเอาไปทางขวามือตัวต่อมาค่ะให้เดินไปทางซ้ายมือตัวสีเขียวให้เดินไปด้านบนแล้วก็ตัวสีเหลืองให้เดินไปด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราลองมาช่วยกันนะคะเขียนเส้นทางที่จะให้ตัวละครของเราเดินไปยังจุดหมายที่กำหนดนะคะว่ามันสามารถไปได้กี่เส้นทางจากตัวอย่างนักเรียนจะเห็นนะว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือให้มันไปที่ทะเลซึ่งมาดูตรงที่เป็นตารางนะคะก็คือจะเห็นว่าทะเลอยู่ตรงนี้นี่คือจุดมุ่งหมายที่เราต้องการไปส่วนตัวละครก็คือเครื่องบินใช่ไหมเขาบอกว่าให้ขับเครื่องบินไปสถานที่ต่างๆโดยใช้รหัสจำลองเดินทางการบินจากนี้ค่ะเราเขียนดูว่าเส้นทางที่มันสามารถไปได้เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่เส้นทางเราลองมาช่วยกันเขียนดูนะคะมาดูทางแรกนะคะเครื่องบินอยู่ตรงนี้ต้องการให้มันมาถึงตรงเนี้ยอาจจะให้มันเดินมาทางนี้ใช่ไหมเดินไปทางขวา1 อันแล้วก็เดินตรงมาทางนี้ก็สามารถไปได้เหมือนกันแล้วก็เดินมาทางนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเส้นทางที่เป็นไปได้เส้นทางแรกก็คือไปทางขวาทั้งหมด3 ครั้งเรามาดูเส้นทางอื่นบ้างเราให้มันไปยังไงดีเราก็ต้องให้มันมาทางนี้อยู่แล้วถูกไหมเดินขึ้นข้างบนเดินขึ้นข้างบนมาอยู่ตรงช่องนี้ปุ๊บมันก็จะต้องเดินมาที่ช่องนี้โดยมาทางขวามือพอมาทางขวาแล้วทำยังไงก็เดินมาช่องนี้ก็ทางขวาแล้วก็ให้มันอยู่ตรงนี้ค่ะช่องทะเลอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ให้มันลงมาตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเส้นทางที่2ที่เป็นไปได้ก็คือ
เราก็เวลาเราเอามาตอบนะคะก็เลือกเส้นทางที่มันใช้ความสั่งน้อยที่สุดประหยัดเวลาที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเส้นทางที่เราควรจะเลือก1 ใน 3อันนี้เราควรเลือกเส้นทางใดก็คือเส้นทางที่1นะคะเพราะว่ามันใช้แค่3คำสั่งเองนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมโดยใช้รหัสจำลองที่เราสร้างขึ้นนะคะวันนี้นะคะก็จะให้ทำใบงานที่ชื่อว่าหุ่นยนต์เดินไปตามลำ เป็นยังไงบ้างคะพอเข้าใจพอเข้าใจบ้างแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูขอทบทวนให้อีกนิดนึงนะคะครูเพิ่มเติมให้เนาะเมื่อสักครู่นี้คุณครูให้ดูการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองใช่ไหมคะรหัสการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองก็คือการอธิบายด้วยรหัสใช่ไหมการอธิบายด้วยรหัสโดยเราสามารถกำหนดรหัสจำลองขึ้นใช้เองได้ใช่ไหมคะนะคะตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่นักเรียนได้รับชมจากวิดีโอเนาะนี่ก็เป็นการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือเรียกว่าซูโดโค้ดนะคะนี่จะเป็นตัวอย่างที่ใช้ในการอธิบายด้วยรหัสที่เราสามารถกำหนดขึ้นเองได้เป็นรหัสจำลองสำหรับเดินทางใช่ไหมเดินทางนะคะก็ประมาณนี้พอเข้าใจหรือยังคะพอเข้าใจบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเนาะต่อไปเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นคุณครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะอยากทำกิจกรรมไหมคะปรบมือ1 ครั้งปรบมือ2 ครั้งปรบมือ1 ชุดโอเคแสดงว่าพร้อมทำกิจกรรมแล้วนะคะกิจกรรมที่ครูจะให้ทำต่อไปนี้เป็นกิจกรรมเรื่องรหัสจำลองนะคะโดยคุณครูมีเวลาให้นักเรียน10 นาที10 นาทีนะคะแต่ถ้านักเรียนคนใดเสร็จก่อนให้นักเรียนยกมือแล้วนักเรียนก็มาส่งครูได้เลยคุณครูจะมีให้นักเรียนจับของสะสมเช่นเคยอันดับ1 2 3จะได้จับของสะสมโอเคไหมคะพร้อมทำกิจกรรมยังพร้อมแล้วเดี๋ยวส่งตัวแทนมารับใบกิจกรรมที่คุณครูค่ะนักเรียนตัวแทนของกลุ่มนะคะได้ใบกิจกรรมแล้วนะคะนักเรียนแจกทุกคนเลยนะคะแต่นักเรียนยังไม่ได้ทำตอนนี้รอจนกว่าคุณครูจะส่งสัญญาณนะคะเกิดหรอรอแจกครบทุกคนยังคะแจกครบยังพร้อมยังลงมือ1 ครั้งพร้อมยังพูดดังๆพร้อมยังคะโอเคนะคะเดี๋ยวครูขอจับเวลาแป๊บนึงอะไรคะโอเคถึงว่ามันเกินมา1 อันใช่ไหมอันนี้เป็นใบความรู้ใช่ไหมคะใบความรู้คุณครูก็จะมีใบความรู้ให้นักเรียนค้นคว้าในใบความรู้นอกจากนักเรียนจะค้นคว้าในวิดีโอแล้วคุณครูก็ยังมีใบความรู้ให้นักเรียนค้นคว้านะคะในระหว่างนี้เราเรียนทำกิจกรรมเนาะตอนนี้ให้เขียนชื่อนามสกุลรอค่ะจนกว่าคุณครูจะส่งสัญญาณนะคะแล้วนักเรียนถึงเริ่มทำได้โอเคนักเรียนน่าจะเขียนชื่อนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเริ่มทำได้ค่ะ
แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วคนที่หนึ่งมาส่งคุยเลยค่ะเราคนที่หนึ่งนั่งรอเพื่อนค่ะเสร็จแล้วกลุ่มนี้รวดเร็วทันใจมากคนที่สองค่ะยังมีเวลาอยู่นะคะนักเรียนเสร็จแล้วคนที่สามบางคนตกแต่งสวยงามด้วยนะมีวาดภาพสวยงามแล้วก็ตกแต่งสวยงามเลยนะคะสามคนแรกรวดเร็วทันใจมากผ่านไป4 นาที คนนี้สิไม่เป็นไรค่ะยังคนนี้สิยังมีเวลาอยู่ค่ะยังไม่หมดเวลาค่ะเพิ่งผ่านไปแค่5 นาทีเองนักเรียนส่งแล้วนักเรียนนั่งที่ของตัวเองเรียบร้อยนะคะมีบางกลุ่มช่วยเพื่อนด้วยเป็นเวลาดีมากเลยนะคะใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะนักเรียนไม่มั่นใจใช่ไหมคะว่านักเรียนเขียนถูกเขียนผิดเพื่อนก็เลยช่วยไม่เป็นไรค่ะนักเรียนไม่มั่นใจในการสะกดคำเท่านั้นเองนะคะจากที่ครูสังเกตเนาะแต่นักเรียนก็ไม่ได้บอกเพื่อนใช่ไหมคะยังมีเวลาเหลือนะคะมีบางคนระบายสีด้วยคุณนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จทุกคนแล้วรวดเร็วทันใจมากเลยค่ะวันนี้อยากไม่เสร็จก่อนนักเรียนก็ไม่ต้องรีบนะคะเพราะเวลาเหลืออยู่นะคะนักเรียนยังอยู่ใน10 นาทีนะคะ
หมดเวลาแล้วคุณครูจะส่งสัญญาณนะคะ ตอนนี้ยังไม่หมดเวลานะคะนักเรียนยังมีเวลาอยู่2 นาที 2 นาทียังทันค่ะเพราะเหลืออยู่ข้อเดียวเองเสร็จแล้วบอกแล้วว่าเหลืออีกนิดเดียวเพื่อนคัดด้วยตัวบรรจงนะคะนักเรียนที่เสร็จแล้วนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้นะคะเพื่อทบทวนนะคะว่าตัวเองทำถูกต้องไหมนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ยังมีเวลาเหลือนะคะ เหลือเวลาอีกตั้ง 2 นาทีปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะอ่ะครูยังไม่หมดเท่านี้ครูยังมีกิจกรรมให้นักเรียนทำอีก 1 กิจกรรมนะคะยังไม่หมดนะคะอ่ะกิจกรรมต่อไปเนาะกิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมในโรงเรียนบ้านในหลวงของเรานี่แหละใช่ไหมคะอ่ะกิจกรรมนี้มีชื่อว่าครูไม่ได้ถามครูยังไม่ได้ถามเลยนี่จะยกมืออย่างเดียวเลยแสดงว่าอยากได้ของรางวัลใช่ไหมกิจกรรมนี้มีชื่อว่าอ่ะโอ๊ยเดาไม่ได้เดี๋ยวครูบอกเองนะคะยกมืออยากได้ของรางวัลกิจกรรมนี้มีชื่อว่าเดี๋ยวครูขึ้นกิจกรรมก่อนยังไม่ขึ้นเลยกิจกรรมนี้มีชื่อกิจกรรมว่าเรื่องลับพิชิตเวลานะคะตั้งใจฟังดีๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านนาหลวงของเรานี่แหละนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างครูพัชรวลีกับนักเรียนนะคะโรงเรียนบ้านนาหลวงเหตุการณ์จะเป็นยังไงนั้นนะคะมาฟังคุณครูตั้งใจฟังดีๆเนาะในเป็นช่วงเวลาพักกลางวันแล้วหลังจากที่นักเรียนเนี่ยรับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีนักเรียนคนหนึ่งเนาะก็จะนำหนังสือที่ตนเองยืมจากห้องสมุดเนี่ยไปคืนนะคะในระหว่างทางนะคะก็ได้พบกับครูหยงหรือครูพัชรวลีเนาะซึ่งครูพัชรวลีเนี่ยถือของเยอะแยะมากมายเลยนะคะถือของพลุงพลังเต็มไม้เต็มมือเลยนักเรียนคนนั้นสมมติว่านักเรียนคนนั้นเป็นนักเรียนหรือเปล่าไม่รู้ลองลองนึกภาพมานักเรียนคนนั้นจึงเดินเข้ามาหาครูนะคะแล้วก็บอกคุณครูว่าช่วยถือไหมคะช่วยถือไหมครับก็คืออาสาถือของช่วยคุณครูนะคะแสดงว่านักเรียนคนนี้เป็นคนนี้ไงเป็นคนดีมีจิตสาธารณะมีจิตอาสาเพราะคุณครูไม่ได้ขอร้องให้ช่วยใช่ไหมแต่ว่าเขาเห็นคุณครูถือของเยอะก็เลยคุณครูคะก็เดินเข้ามาช่วยคุณครูและในระหว่างนั้นนะคะคุณครูก็มีงานที่ต้องทำเยอะมากเลยคุณครูจึงให้นักเรียนเนี่ยนำเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งเร่งด่วนมากนะคะไปส่งให้กับคุณครูระวีวรรณที่ห้องธุรการหรือคุณครูพลอยของเราใช่ไหมนะคะครูพลอย
ของเราที่มันธุรการเนาะแต่มีเงื่อนไขว่านะคะนักเรียนจะต้องทำภารกิจของตนเองและของคุณครูให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะคะโดยให้นักเรียนเลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดอยากทำกิจกรรมหรือยังสมมติว่านักเรียนเป็นนักเรียนคนนั้นเนาะนักเรียนจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหมนะคะกิจกรรมภารกิจที่ครูจะให้ทำในวันนี้คืออันนี้เนาะเดี๋ยวครูเปิดให้ดูก่อนภารกิจนี้นะคะกิจกรรมเรื่องรหัสลับพิชิตเวลาอยากทำหรือยังถ้าอยากทำแล้วนะคะให้นักเรียนส่งตัวแทนมารับกิจกรรมค่ะมาเลยค่ะลืมหยิบอุปกรณ์ชุดคำสั่งไปด้วยนะคะอย่าเพิ่งเริ่มทำอย่าเพิ่งนะคะรอจนกว่าครูจะส่งสัญญาณเนาะอะไรคะอย่างใครจะต้องทำอะไรเดี๋ยวฟังคำชี้แจงจากคุณครูก่อนนะคะตบมือ1 ครั้งฟังคุณครูค่ะคุณครูค่ะสบตากับคุณครูก็ได้ฟังนะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมกลุ่มใช่ไหมคะกิจกรรมที่ผ่านมาเรื่องรหัสรับรองเป็นกิจกรรมรายบุคคลใช่ไหมกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมกลุ่มให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยช่วยกันนะคะทำภารกิจให้สำเร็จเนาะโดยคุณครูมีอุปกรณ์ให้ครบแล้วนะคะนักเรียนอยากทำกิจกรรมหรือยังอยากทำแล้วนะคะทีนี้กิจกรรมนี้นะคะคุณครูก็มีคะแนนให้เหมือนกันนะคะแต่เป็นคะแนนกลุ่มเอามากลุ่มที่1ใครกลุ่มใดเสร็จคนที่1ใช่ไหมก็จะได้คะแนน10 คะแนน2ได้เท่าไหร่คะได้8 3ได้เท่าไหร่คะ77เหรอ7เนาะกลุ่มที่1ได้10กลุ่มที่2ได้8กลุ่มที่3ได้7 คะแนนถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเริ่มทำกิจกรรมได้เลยค่ะได้แปะใส่กระดาษแข็งนะคะแปะใส่กระดาษแข็งค่ะชื่อกลุ่มกันนะคะครูจะมีแจกให้2 ใบใช่ไหมคะก็คือใบที่นักเรียนช่วยกันทำแล้วก็ใบที่นักเรียนต้องบันทึกด้วยนะคะใบที่นักเรียนบันทึกนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อกลุ่มของนักเรียนด้วยเนาะแล้วคุณครูก็จะมีอีกใบหนึ่งที่นักเรียนต้องเอาไปนำเสนอหลังจากที่นักเรียนทำภารกิจสำเร็จด้วยใช่ไหมคะก็คือจะมีใบที่เป็นกระดาษแข็งนี้ใช่ไหมกลุ่มไหนเสร็จแล้วเสร็จแล้วกลุ่มนี้เสร็จแล้วนะคะเสร็จที่1เนาะเดี๋ยวรอนำเสนอนะคะนักเรียนปรึกษากันเลยว่านักเรียนจะนำเสนอแบบไหนเนาะปรึกษากันเลยค่ะแบ่งหน้าที่กันได้เลยว่านักเรียนจะนำเสนอแบบไหน
ชุดคำสั่งที่มันใหญ่ๆหน่อยเนาะครูจะมีชุดคำสั่งให้2ชุดใช่ไหมคำสั่งเล็กกับคำสั่งใหญ่นะคะเพราะเพื่อเวลาที่พี่เมนนำเสนอเพื่อนก็จะได้เห็นชัดเจนเนาะเสร็จแล้วกลุ่มที่2พยายามศึกษากันค่ะแล้วเรียนจะนำเสนอในรูปแบบไหนศึกษากันเลยค่ะแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนเลยใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเหลืออีกนิดกลุ่มนี้เขาจะมีความละเอียดเป็นพิเศษเนาะเยี่ยมเลยค่ะแบ่งหน้าที่กันเรื่องโอเคพร้อมแล้วพร้อมนำเสนอเต็มที่เลยกลุ่มนั้นพร้อมนำเสนอยังคะกลุ่มนี้พร้อมยังเสร็จหรือยังคะเสร็จหรือยังคะกลุ่มนี้แต่ละเอียดจริงๆเขาต้องดูว่าถูกต้องจริงๆเขาถึงจะส่งนะกลุ่มนี้นะโอเคถ้าเสร็จแล้วบอกคุณครูนะคะพร้อมยังเสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะหนูไม่บอกคุณครูเสร็จดูกลุ่มแล้วปรบมือให้ตัวเองก่อนทำเสร็จในเวลาที่กำหนดเสร็จก่อนด้วยนะคะพร้อมนำเสนอหรือยังคะพร้อมแล้วกลุ่มไหนจะออกมานำเสนอก่อนโอเคเอาเริ่มทีนี้วิธีการนำเสนอนะคะคุณครูไม่ได้จำกัดว่านักเรียนจะต้องนำเสนอแบบไหนเนาะนักเรียนอาจจะนำเสนอเป็นสไตล์ของตัวเองเนาะนะคะแต่ให้นักเรียนอย่าลืมสรุปและล่างด้วยว่าใช้ชุดคำสั่งไปกี่อันเนาะโอเคเนาะพร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วกลุ่มนี้พร้อมแล้วออกมานำเสนอได้เลยค่ะตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะว่าเพื่อนนำเสนอถูกต้องเหมือนกับตัวเองไหมใช้ไมค์ไหมคะใช้เนาะสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนวชัยเอี่ยมวงศ์สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพลเวียงแพรสวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงนัทธาสารีดอกเอื้องฟ้าสวัสดีครับให้ผมช่วยถือของหน่อยครับช่วยไปส่งที่ห้องครูระบีวันไหนนะ ผมเดินตรงไปเจอกับร้านสหกรณ์และสนามเซปักตะกร้อเดินขึ้นไปทางห้องสมุดแล้วเอาหนังสือคืนให้กับห้องสมุดแล้วผมก็เดินตรงไปต่อที่ป้าย
หมด5ชุดคำสั่งครับ เดินขวา4ชุดคำสั่ง เดินขึ้น1ชุดคำสั่งครับขอบคุณครับ เนาะอ่ะกลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มต่อไปเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะครูเชื่อว่านักเรียนมีสไตล์การนำเสนอเป็นของตัวเองมาเลยค่ะส่งไมค์ให้เลยนะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนพงศ์สุขชัยสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายประเวศมณีชายสวัสดีค่ะผมชื่อเด็กหญิงรัชนกสายสอนกลุ่มส้มจีค่ะ ตอนแรกจุดเริ่มต้นหนูอยู่กับครูโยงต่อไปพวกหนูไปที่สหกรณ์และต่อไปพวกหนูก็ไปที่สนามสีบักตะกร้อต่อไปพวกหนูขึ้นไปตรงห้องสมุดเอาสมุดไปเก็บต่อไปพวกหนูก็ขึ้นไปที่ป้ายห้ามเลี้ยวซ้ายต่อไปพวกหนูก็ตรงไปที่โรงอาหารแล้วหนูก็เอาหนังสือสมุดไปให้ครูระวีวันใช้ชุดคำสั่งไป5ชุด กลุ่มสุดท้ายออกมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวินุภาหอมกินค่ะสวัสดีค่ะผมชื่อเด็กชายสุภาพเด็กอยู่ครับครับผมชื่อเด็กชายภูมิเลิศบุญครับอยู่กลุ่มมันม่วงอยู่กลุ่มมันม่วงค่ะ ตอนแรกพวกหนูไปที่ร้านสหกรณ์ต่อมาก็ไปที่เซ็ตปัตตะกร้อแล้วก็ไปที่ห้องสมุด แล้วก็เลี้ยวป้ายจราจรที่ห้ามเลี้ยวซ้าย แต่ว่าพวกหนูเลี้ยวขวา แล้วก็ไปที่โรงอาหาร แล้วก็เอาหนังสือที่คุณครูอยู่จะให้คุณครูพลอยสั่งมา แล้วก็ให้คุณครูพลอยสั่งใช้ทั้งหมด5ชุดค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปก่อนเนาะอ่ะกลุ่มที่เสร็จกลุ่มที่1ชื่อกลุ่มอะไรคะกลุ่มมันม่วงครูบอกว่าให้กี่คะแนนนะ10 คะแนนนะคะมันม่วง10 คะแนนต่อไปที่2ค่ะที่2กลุ่มอะไรคะกลุ่มดอกเฟื่องฟ้ากี่คะแนน8 คะแนนกลุ่มที่3ค่ะส้มจี๊ดกี่คะแนนเป็นคะแนนคุณครูมีคะแนนเพิ่มให้ทำไมถึงเพิ่มให้รู้ไหมเพราะทุกกลุ่มตั้งใจช่วยการทำภารกิจให้สำเร็จนะคะ ในเวลาที่กำหนดบางกลุ่มเสร็จก่อนเวลาด้วยซ้ำใช่ไหมคะคุณครูจะเพิ่มคะแนนให้เท่ากันดีไหมเอากี่คะแนนดี1 1ไหม1 2กี่คะแนนดิคุณครูให้คนละ10 คะแนนใช่ไหมคะว่าคนละ10 คะแนน
ได้เท่าไหร่คะ 18 18อุ้ยลงมันม่วงได้เท่าไหร่คะ 20คะแนนปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากๆเลยนะคะอ่ะเรามาร่วมกันอธิบายว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมเนาะอ่ะเราเรียนเรื่องอะไรคะวันนี้ที่เราทำกิจกรรมทั้งหมดเลยเราเรียนอะไรคะเรียนเรื่องอะไรตอบพร้อมกันตอบพร้อมกันก็ได้ค่ะเราเรียนเรื่องอะไรคะตอบดังๆพร้อมกันเราเรียนเรื่องอะไรคะเรื่องที่เราเรียนวันนี้ก็คือการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองใช่ไหมคะเนาะโดยการแก้ปัญหาอย่างง่ายแล้วกิจกรรมที่เราทำก็คือกิจกรรมอะไรบ้างคะกิจกรรมรหัสภารกิจพิชิตเวลาใช่ไหมคะโดยที่คุณครูจำลองสถานการณ์ในโรงเรียนบ้านนาหลวงของเรานี่แหละซึ่งคุณครูนี่แหละเป็นตัวแสดงถูกไหมครูวัชรวดีนะคะนักเรียนได้ทำภารกิจรหัสพิชิตเวลาได้สำเร็จทุกกลุ่มเลยใช่ไหมเป็นการใช้รหัสลำลองเป็นแบบไหนคะเป็นแบบอะไรคะรหัสลำลองแบบเป็นสัญลักษณ์ในการเดินทางเป็นสัญลักษณ์ในการเดินทางใช่ไหมคะนี่เป็นสัญลักษณ์รหัสลำลองที่เป็นสัญลักษณ์ในการเดินทางใช่ไหมเนาะนอกจากนักเรียนจะสามารถกำหนดรหัสลับขึ้นเองได้ไม่ใช่รหัสลำลองนักเรียนจะกำหนดขึ้นเองได้ใช่ไหมคะได้ด้วยตัวเองได้นอกจากที่คุณครูกำหนดให้แล้วเวลาที่นักเรียนสร้างขึ้นนักเรียนก็สามารถกำหนดรหัสลำลองขึ้นได้ด้วยตัวเองได้ด้วยใช่ไหมนักเรียนสามารถนำเรื่องที่เราเรียนในวันนี้เนี่ยไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ไหมคะได้นะคะแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันแล้วเราจะนำเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรไหนว่ายกมือใครยกก่อนจังหูคงดูไม่ทันใครยกก่อนงั้นจะนำเรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้ไปใช้ในการยังไม่หมดในชีวิตประจำวันเรื่องเดียวเลยว่ายกมือพี่แต่จริงๆแล้วอยากตอบกันทุกคนใช่ไหมคะแต่ว่ายกไม่ทันเรื่องอะไรคะจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องการวางแผนการเดินทางเพื่อนบอกว่าการวางแผนการเดินทางใช่ไหมคะได้ไหมได้เพราะอะไรเพราะว่าเราสามารถไปได้หลายเส้นทางแต่เราจะวางแผนเดินทางในการเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดแล้วเรื่องอะไรอีกคะเรื่องอะไรคะบิ๊กอยากตอบบิ๊กข้อที่แล้วยังไม่ได้ตอบเรื่องอะไรคะสร้างเกมให้ตัวเองเพื่อนบอกว่าผมจะสร้างเกมเล่นเองใช่ไหมให้เพื่อนเล่นด้วยได้ไหมได้ไหมได้เนาะให้เพื่อนเล่นด้วยก็ได้คิดเกมขึ้นมาเองแล้วก็เล่นเองสนุกสนานอะไรเพื่อนจะตอบการเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดการเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดใช่ไหมคะเนาะสนุกไหมคะวันนี้สนุกเนาะแต่ว่าหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูขอเก็บปรบมือให้กับคุณครูอีกรอบหนึ่งค่ะ